เบนโตะโซระ10 อันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มหมวกฟางคำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนอันดับที่ 6 ช่างต่อเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแฟรงกี้เป็นมนุษย์ที่มีชิ้นส่วนเทียมที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นไซบอร์กด้านหน้าของเขามีเกราะหนาและแข็งแกร่งร่างกายส่วนใหญ่ของเขามีอาวุธหลากหลายชนิดรวมถึงจรวดอีกทั้งยังมีความสามารถในการพ่นไฟที่ทรงพลังรวมทั้งสามารถปล่อยอากาศที่ทรงพลังจากส่วนต่างๆของร่างกายได้ท้องของเขามีช่องตู้เย็นที่สามารถบรรจุขวดโคลาได้ถึง3 ขวดเพื่อเติมพลังให้กับการโจมตีของเขาร่างไซบอร์กเป็นร่างแรกเริ่มที่ได้มาจากการผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตเขาแขนซ้ายของแฟรงกี้ใช้ปืนเป็นหลักปืนกลหลายลำกล้องสามารถโผล่ออกมาจากมือของเขานิ้วมือของเขาทุกนิ้วก็สามารถยิงกระสุนได้และเมื่อหันมือออกแฟรงกี้สามารถเปิดเผยให้เห็นปืนใหญ่ที่แขนของเขาซึ่งใช้มือซ้ายเป็นอุปกรณ์เล็งเป้าหมายมือขวาของแฟรงกี้มีกำปั้นเหล็กและมีโซ่ที่ช่วยให้เขาโจมตีจากระยะไกลได้ท่าไม้ตายอันเป็นเอกลักษณ์ของเขายกตัวอย่างเช่น Strong Right ซึ่งแฟรงกี้จะปล่อยกำปั้นขวาไปข้างหน้าและสามารถดึงมันกลับเข้าไปได้ด้วยโซ่คล้ายกับหมัดปืนยางยืดของลูฟี่หรือท่า Cop the Wen ที่ท่านี้แฟรงกี้สามารถต่อแขนของเขาด้วยท่อรูปตัวทีและส่งระเบิดอากาศเข้มข้นอันทรงพลังออกไปสามารถทำลายอาคารทั้งหลังได้นอกจากนี้แฟรงกี้ยังมีพลังที่จะกลายร่างเป็นเซนทอร์ได้ด้วยขาชุดพิเศษที่ยื่นออกมาจากกระดูกเชิงกรานของเขาแม้ว่าเขาจะภูมิใจในความสามารถนี้แต่ดูเหมือนว่าความสามารถในการต่อสู้ของเขาจะค่อนข้างน้อยเว้นแต่การใช้ขาทั้ง4ในการดักจับแขนขาของศัตรู2 ปีหลังจากการวิจัยในห้องแลบร้างของดร.เวกาพังบนเกาะฤดูหนาวที่รู้จักกันในชื่อเกาะคาราคุริประสบความสำเร็จแฟรงกี้ได้ทำการพัฒนาร่างกายของตนเองเป็นร่างหุ้มเกราะโดยร่างนี้เป็นร่างที่พัฒนาหลอมรวมความรู้ด้านเทคโนโลยีต่างๆของเขาเข้ากับวิทยาศาสตร์ของดร.เวกาพังอัจฉริยะผู้โด่งดังเขาใช้เครื่องจักรขั้นสูงในห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่มีสิ่งของครบครันที่ถูกทิ้งร้างโดยรวบรวมทั้งเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ล้ำสมัยและโครงการเกือบทั้งหมดของพวกทหารเรือเช่นโครงการแปซิฟิต้าหรือการหลอมรวมผลไม้ปีศาจให้เป็นอาวุธโดยเขานำความรู้พวกนี้และผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้มาหลอมรวมอยู่ในร่างดัดแปลงไบโอนิกที่อัปเกรดแล้วของแฟรงกี้และแฟรงกี้ยังก้าวไปอีกขั้นด้วยการดัดแปลงอัปเกรดเพิ่มฟังก์ชันทั่วไปหลายอย่างเช่นไฟจุกนมแฟรงกี้และฟังก์ชันไร้สาระอย่างฟีเจอร์ผมที่โผล่ออกมาเพิ่มเติมอีกด้วยนอกจากนั้นในด้านอาวุธแฟรงกี้ได้เพิ่มมิสไซล์ระเบิดไว้บนไหล่อันใหญ่โตของเขาด้วยและเขาได้ดัดแปลงคอปเดเวนจากร่างเดิมกลายเป็นแฟรงกี้เรดิคอลบีมที่ยิงลำแสงเลเซอร์ระเบิดที่ทรงพลังแทนอากาศพร้อมกับอาวุธที่ทรงพลังอื่นๆเช่นเครื่องพ่นไฟที่ได้รับการปรับปรุงซึ่งติดตั้งในร่างกายของเขาซึ่งทำให้เขาสามารถพ่นลูกไฟขนาดใหญ่ออกมาได้และปืนกลที่ติดตั้งไว้ในมือไซเบอร์เนติกใหม่ของเขาเพื่อยิงกระสุนอย่างรวดเร็วในการต่อสู้ระยะไกลร่างแฟรงกี้โชกุนหุ่นยนต์ยักษ์มหึมาขนาดใหญ่ความสูง13 เมตรถูกจำลองตามชื่อโชกุนและเป็นอาวุธยานพาหนะสำหรับคนคนเดียวแฟรงกี้สามารถเข้าไปในห้องควบคุมที่หน้าอกและควบคุมมันได้จากที่นั่นโดยแฟรงกี้โชกุนมาพร้อมกับดาบจอมกวนขนาดยักษ์ที่มีชื่อว่าแฟรงเกนในตอนแรกแฟรงกี้โชกุนดูเหมือนไร้ประโยชน์เป็นส่วนใหญ่เนื่องจากการโจมตีหลายครั้งมาจากตัวแฟรงกี้เองอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของมันได้แสดงให้เห็นอย่างแท้จริงในการต่อสู้กับเบบี้ไฟและบัฟฟาโลว่าร่างโชกุนมีทั้งอาวุธที่ทรงพลังและทนทานต่อความเสียหายอย่างมากเพราะมันสามารถรับการโจมตีด้วยมิสไซล์ระยะเผาขนจากเบบี้ไฟได้นอกจากนั้นแฟรงกี้โชกุนยังสามารถเปิดการโจมตีได้เช่นเดียวกับคอปเดเวนและแฟรงกี้เรดิคอลบีมที่รู้จักกันในชื่อ General Cannon ซึ่งจะยิงอากาศอัดขนาดใหญ่ใส่คู่ต่อสู้ของเขาโดยเขาเปรียบเทียบพลังของการโจมตีนี้กับกรแคนนอนของเทาซันซันนี่จากการต่อสู้ที่โดดเด่นของแฟรงกี้คงหนีไม่พ้นฉากที่ต่อสู้กับเซนยอร์พิงค์โดยสามารถเอาชนะไปได้ด้วยท่าแฟรงกี้ไอรอนบ็อกซิ่งในภาควานโนะคุนิการโจมตีในโอนิงาชิมะแฟรงกี้ได้เปิดฉากต่อสู้สุดมันกับซาซากิที่ตอนนั้นอยู่ในร่างไดโนเสาร์เต็มตัวโดยแฟรงกี้ปิดฉากการต่อสู้นี้โดยการใช้การยิงลำแสงแฟรงกี้เรดิคอลบีมไปที่ท้องของซาซากิโดยตรง
อันดับ 5 เด็กปีศาจแสงสว่างของการปฏิวัติโรบินนักโบราณคดีของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเธอเป็นเด็กคนเดียวที่รอดจากโอฮาร่าและสามารถอ่านภาษาที่เขียนบนแผ่นจารึกโพนิกริฟได้โรบินกินผลปีศาจที่ชื่อว่าฮานะผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่ช่วยให้เธอสามารถแตกหน่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเธอก็ได้โดยเธอสามารถงอกอวัยวะที่ซ้ำกันออกมาจากร่างกายของเธอพื้นผิวบริเวณรอบๆตัวเธอหรือร่างกายของคนอื่นได้เมื่อเธอใช้พลังของเธอจะกอดอกและทำเป็นรูปตัว X บนหน้าอกของเธอแต่จริงๆแล้วถึงแม้เธอไม่ทำแบบนั้นเธอก็สามารถใช้พลังของเธอได้เช่นกันเธอสามารถใช้พลังของเธอในการปลดอาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยการงอกแขนหลายๆข้างออกจากร่างกายของคู่ต่อสู้รวมถึงจับพวกมันไว้ในท่ายอมจำนนอันเจ็บปวดหรือแม้แต่หักกระดูกของพวกมันได้อย่างง่ายดายเธอยังสามารถใช้พลังของเธอในการบิดและพลิกคู่ต่อสู้ของเธอได้พลังของเธอนั้นยอดเยี่ยมสำหรับการต่อสู้กับศัตรูจำนวนมากในคราวเดียวนอกจากการต่อสู้โดยตรงแล้วเธอยังสามารถใช้พลังของเธอในการสนับสนุนได้หลายอย่างเช่นสร้างตาข่ายเพื่อจับเพื่อนๆที่ตกลงมาหรือสร้างแขนจำนวนมากเป็นรูปปีกทำให้เธอสามารถบินได้ในไม่กี่วินาทีในช่วง 2 ปีหลังจากเหตุการณ์ที่เกาะชาบอนดีโรบินได้รับการสอนทักษะพื้นฐานของคาราเต้มนุษย์เงือกในบริบทของการโจมตีด้วยฝ่ามือโดยโคอาล่าแห่งกองทัพปฏิวัติเป็นผู้สอนเธอตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโรบินได้เรียนรู้วิธีการผสมผสานคาราเต้มนุษย์เงือกเข้ากับรูปแบบการต่อสู้ตามปกติของเธอโดยเธอสามารถทำลายด้วยการฟาดด้วยฝ่ามืออย่างแม่นยำอีกทั้งโรบินยังสามารถสร้างร่างโคลนของตัวเองได้ทั้งตัวและยังสามารถงอกแขนขาขนาดมหึมาในภาควาโนะคุนิโรบินได้ต่อสู้อย่างดุเดือดกับแบล็กมาเรียที่จับซันจิไว้โดยฉากที่หลายๆคนสะใจคงเป็นฉากที่โรบินตบแบล็กมาเรียที่ทรมานซันจิและเธอสามารถเอาชนะแบล็กมาเรียได้ด้วยเดโมนิโอเฟอร์ท่าที่เธอทำการสร้างร่างโคลนที่ดูเหมือนปีศาจขนาดยักษ์ของตัวเองโดยเป็นการปิดฉากที่สมศักดิ์ศรีอันดับที่ 4 อัศวินแห่งท้องทะเลจินเบย์นายท้ายเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจินเบย์เป็นมนุษย์ปลาฉลามวาฬและเป็นปรมาจารย์คาราเต้มนุษย์เงือกและคาราเต้ยูยิตสุที่ทรงพลังด้วยประสบการณ์การต่อสู้ที่ยาวนานซึ่งเขาสามารถใช้เพื่อล้มคู่ต่อสู้จำนวนมากในคราวเดียวกันได้และต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลังกว่าเขาหลายเท่าตัวได้จินเบย์มีความแข็งแกร่งมากเขาสามารถต่อสู้กับหมัดอัคคีอย่างสูสีกันเป็นเวลาติดต่อ5 วันโดยไม่หยุดพักตัวอย่างของความแข็งแกร่งและทักษะของเขากับคาราเต้มนุษย์เงือกก็คือในภาคสงครามมารินฟอร์ดเขาต่อยเก็กโคโมเรียให้ห่างออกไปไม่กี่เมตรได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้เขายังทำให้ชาร์ลอตโอเปร่าชายร่างมหึมาตัวใหญ่กว่าเขากระเด็นไปด้วยหมัดเดียวคาราเต้มนุษย์เงือกของจินเบย์ทำให้เขาสามารถส่งผลกระทบต่อน้ำทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงตัวเขาได้รวมถึงน้ำในร่างกายของมนุษย์ด้วยเขายังสามารถขับน้ำออกจากร่างกายได้เหมือนที่โฮดี้ทำนอกจากนี้เขายังแสดงความสามารถในการควบคุมน้ำอย่างชำนาญหรือของเหลวอื่นๆเช่นชาหรือน้ำผลไม้ราวกับว่ามันเป็นผ้าที่จับต้องได้จินเบย์สามารถใช้ทักษะคาราเต้มนุษย์เงือกเพื่อโจมตีจากระยะไกลได้จินเบย์เป็นผู้ใช้ฮาคิเกราะที่มีทักษะสูงมากเขาสามารถใช้ควบคู่กับเทคนิคคาราเต้มนุษย์เงือกและยูยิสึมนุษย์เงือกของเขาได้อย่างง่ายดายจินเบย์สามารถป้องกันตัวเองชั่วคราวจากการที่บิ๊กมัมใช้คอนยักษ์ฟันเขาได้ซึ่งเทคนิคที่เขาใช้คือไครางิหรือกายาเหล็กตามตัวอักษรแปลว่าเปลือกดอกพัมซึ่งท่านี้จินเบย์จะเหยียดแขนของเขาให้แข็งและไขว้ไว้ในท่าป้องกันซึ่งฉากนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาเผยให้เห็นกายาเหล็กในภาควาโนะคุนิฮาคิเกราะของจินเบย์พัฒนาพอที่จะต้านทานเทคนิคโรคุชิกิซึ่งโรคุชิกิคือวิชา6รูปแบบการต่อสู้ที่เหนือมนุษย์ได้แก่กายากระดาษกายาเหล็กดัชนีพิฆาตท้าวายุโซและเดินชมจันทร์ที่เสริมฮาคิของฮูและเขาเป็นหนึ่งในผู้ใช้ฮาคิเกราะเพียงไม่กี่คนที่มีทักษะเพียงพอที่จะชุบร่างกายให้แข็งเหมือนเหล็กฮาคิเกราะของเขานั้นเหนือกว่าฮูมากเนื่องจากเขาสามารถหักนิ้วชี้ที่แข็งกระด้างของฮูและโจมตีเอาชนะได้ในที่สุดฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเบนโตะโซระของเราด้วยนะคะ